งตะวันยามเช้าทอดเงายาวพาดผ่านลานดินหน้าคอกวัวเก่าๆลุงชมยืนนิ่งงันมือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งการเวลาสั่นสะท้านขณะลูบโหนกคอหนาของเจ้าบุญนำวัวคู่ใจเป็นครั้งสุดท้ายข้าขอโทษนะบุญนำสัญญาที่เราจะอยู่ด้วยกันจนตายข้าคงรักษามันไว้ไม่ได้ลุงชมพึมพำน้ำตาหยดแหมะลงบนฟางแห้งเจ้าบุญนำซบหน้าลงบนไหล่เจ้านายชราราวกับรับรู้ชะตากรรมของตัวเองทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุกคันใหญ่ก็แผดเสียงคำรามกึกก้องแล่นเข้ามาจอดที่หน้าลานบ้านลุงชมสะดุ้งสุดตัวหัวใจของแกหล่นวูบแกไม่อาจทนมองภาพเพื่อนยากถูกพรากไปได้ชายชราหันหลังขวับเบือนหน้าหนีไปทางอื่นหลับตาแน่นเพื่อกลั้นน้ำตาแห่งความปวดร้าวที่พรั่งพรูออกมาเสียงแผดร้องของเจ้าบุญนำดังก้องกังวานมันร้องลั่นอย่างเสียขวัญเสียงนั้นสั่นเครือและบาดลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจของลุงชมราวกับเป็นเสียงคร่ำครวญสั่งเสียเจ้านายแสนรักเป็นครั้งสุดท้ายชายชรายืนตัวสั่นเทาสะอื้นให้จนตัวโยนโดยไม่กล้าแม้แต่หันกลับไปมองเสียงฝีเท้าหนักๆย่ำลงบนพื้นดินตามด้วยเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทที่ดังกระหึ่มขึ้นอีกครั้งก่อนที่ล้อรถจะบดทับผืนดินและเคลื่อนตัวห่างออกไปสิ้นเสียงรถบรรทุกทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบสงัดมีเพียงเสียงสายลมที่พัดผ่านยอดหญ้าหัวใจของลุงชมแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดีแกสุดตัวลงนั่งกับพื้นดินเรี่ยวแรงเหือดหายไปจนหมดสิ้นเพื่อนแท้เพียงหนึ่งเดียวของแกจากไปแล้วพ่อเสียงนุ่มนวลคุ้นหูดังขึ้นเบาๆจากด้านหลังลุงชมค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองผ่านม่านน้ำตาที่พร่ามัวไม้ลูกชายคนเดียวที่จากบ้านไปทำงานในเมืองหลวงยืนส่งยิ้มอ่อนโยนอยู่ตรงนั้นแต่สิ่งที่ทำให้ลุงชมต้องเบิกตากว้างคือสิ่งที่จอดระหง่านอยู่กลางลานบ้านมันไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่มันคือรถไถลากจูงคันใหม่เอี่ยมสีแดงสดใสนี่มันอะไรกันไอ้ไม้แล้วบุญนำล่ะลุงชมละล่ำละลักถามเสียงสั่นเครือไม้หัวเราะเบาๆทั้งน้ำตาพลางชี้มือไปทางกระท่อมปลายนามันไม่ได้ไปไหนหรอกพ่อเมื่อกี้มันตื่นกลัวเสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกจนแผดเสียงร้องลั่นบ้านผมกลัวมันจะเตลิดเลยรีบวิ่งเข้าไปกอดปลอบแล้วพามันไปผูกกินหญ้าอ่อนอยู่ที่กระท่อมโน่นไงครับลุงชมมองตามนิ้วของลูกชายไปที่ใต้ร่มไม้ริมกระท่อมปลายนาเจ้าบุญนำกำลังยืนเคี้ยวหญ้าอย่างสบายใจมันหันมามองทางแกแล้วส่งเสียงร้องเบาๆทักทายผมลาออกจากงานแล้วนะครับพ่อไม้เดินเข้ามากุมมือที่หยาบกร้านของลุงชมไว้แน่นผมซื้อรถไถคันนี้มาเพื่อที่พ่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอาบเหงื่อต่างน้ำอีกต่อไปและเจ้าบุญนำวัวแก่เพื่อนรักของพ่อมันจะได้พักผ่อนเสียทีไม่ต้องเหนื่อยลากไถจนตัวโก่งอีกแล้วไม้สวมกอดพ่อผู้ชราไว้แน่นก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้หัวใจที่เคยแตกสลายกลับมาพองโตอีกครั้งผมจะกลับมาอยู่ที่บ้านของเราถาวรผมจะเปลี่ยนที่นาของเราให้เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีท่านางข้ามแห่งบ้านนาให้คนได้สัมผัสกลิ่นอายชนบทของเราส่วนเจ้าบุญนำมันคือครอบครัวของเราเราจะดูแลมันไปตลอดชีวิตตามสัญญาไงครับพ่อลุงชมกอดลูกชายตอบรอยยิ้มกว้างปรากฏขึ้นบนใบหน้าเปื้อนน้ำตาภาพของรถไถคันใหม่ลูกชายที่หวนคืนสู่อ้อมกอดและเพื่อนรักสีขาที่กำลังกินหญ้าอยู่ปลายนาคือภาพที่งดงามที่สุดในชีวิตของชายชราสัญญาที่คอกวัวในวันนั้นไม่เคยถูกลืมเลือนและมันจะคงอยู่ตลอดไป